สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับคลิปสอนปักดอกไม้เน้นๆ EP ที่ 2 ปักดอกเดซี่นะคะจาก Wonder Warehouse ค่ะใน EP แรกนะคะเราได้สอนปักดอกทานตะวันอันนี้ไปแล้วนะคะใน EP นี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นสอนปักดอกเดซี่ซึ่งก็ง่ายเหมือนกันนะคะคลิปที่แล้วนะคะมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าเราพูดสอนเร็วไปหน่อยในคลิปนี้เราก็เลยจะสอนให้ช้าๆเน้นๆเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบขึ้นค่ะโดยนะคะเราจะใช้เป็นแพทเทิร์นการ์ดออกใหม่ของร้าน Wonder Warehouse นะคะเป็น Sun and Daisy อันนี้เลยค่ะส่วนอุปกรณ์การปักนะคะเราใช้เป็นชุดอุปกรณ์ปักมือนะคะซึ่งก็จะมีของสำคัญอย่างเช่นไหมปักนะคะเป็นไหมเบอร์25เลือกสีตามใจชอบค่ะต่อมาก็สะดึงนะคะใช้ได้ 3-5 นิ้วเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเข็มปักค่ะต่อมานะคะก็คือผ้าปักซึ่งจะใช้เป็นผ้าโปร่งก็ได้หรือผ้าทึบก็ได้แต่ว่าในคลิปนี้เราจะสอนโดยการปักผ้าโปร่งนะคะใครไม่มีอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อกับร้าน Wonder Warehouse ได้นะคะโดยมีขายเป็นชุดอุปกรณ์นะคะทักมาได้ที่ LINE ID @wonderwarehouse หรือว่าเราแปะลิงก์อยู่ในแคปชั่นด้านล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปักเลยค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะคือการขึงผ้าบนสะดึงค่ะวิธีการนะคะเราถอดสะดึงออกจากกันนะคะแล้วเอาสะดึงวงในวางบนโต๊ะแล้วก็เอาผ้าวางบนสะดึงแล้วก็ให้เอาสะดึงวงนอกนะคะครอบทับลงบนผ้าเพื่อหนีบให้ผ้าติดอยู่กับสะดึงค่ะก็ถ้าเกิดใครครอบตรงนี้ไม่ลงนะคะก็สามารถปลดเกลียวข้างบนนะคะปลดน็อตให้มันหลวมขึ้นมันก็จะครอบได้พอครอบเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยไขน็อตให้กลับมาแน่นเหมือนเดิมเพื่อให้มันหนีบผ้าอยู่กับสะดึงค่ะระหว่างที่ไขให้แน่นนะคะก็จัดระเบียบผ้าด้วยนะคะให้ตาผ้ามันไม่มีความบิดเบี้ยวนะคะอันนี้คือเสร็จแล้วค่ะวิธีการขึงผ้าค่ะขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการร่างลายลงบนผ้าค่ะซึ่งเราจะเอาลายนะคะมาจาก Pattern Card Sun and Daisy อันนี้เลยค่ะอันนี้นะคะก็คือเราจะร่างเฉพาะดอกเดซี่1ดอกนะคะตรงกลางสะดึงเนื่องจากครั้งนี้เราจะเป็นการปักผ้าโปร่งนะคะเราจะไม่ลอกรายละเอียดแบบทุกรายละเอียดเหมือนผ้าปกตินะคะเนื่องจากผ้าโปร่งมาเป็นตารางห่างๆถ้าเราลอกรายละเอียดเลยมันจะดูไม่รู้เรื่องเลยนะคะเราก็เลยจะลอกเฉพาะเส้นสีแดงนะคะอยู่บน Pattern Card อันนี้ค่ะโดยก่อนจะลอกนะคะเราจะไม่ลอกบนหน้าผ้าเหมือนผ้าปกตินะคะเราจะใช้วิธีการกลับสะดึงคว่ำแบบนี้นะคะแล้วก็คว่ำสะดึงลงบนลายที่เราต้องการวาดแล้วเราจะวาดจากด้านหลังผ้าค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้เราก็คือใช้เป็นปากกาหมึกล่องหนนะคะมันเป็นหมึกที่พอเขียนไปประมาณ1วันมันจะระเหยหายไปหมดนะคะแล้วเราก็คือเขียนตามเฉพาะเส้นสีแดงนะคะเป็นโครงคร่าวๆเท่านั้นค่ะเราก็คือจะสามารถเอาไปปักได้ค่ะอันนี้เราคือวาดตามลายเลยค่ะก็คือจะมีวงตรงกลางนะคะอันนี้เป็นวงเกสรต่อมาอันนี้ก็คือจะเป็นพวกกลีบต่างๆนะคะเป็นแค่มาร์กไว้ให้รู้ว่ากลีบอยู่ตรงไหนก็พอค่ะและเนื่องจากมันเป็นผ้าโปร่งนะคะเราวาดด้านนึงนะคะสังเกตว่าหมึกเราคือมองเห็นทะลุจากอีกด้านค่ะเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็พร้อมปักกันแล้วค่ะในคลิปนี้เราจะมาทบทวนวิธีการร้อยไหมกันนะคะในคลิปนี้เราจะใช้เป็นไหมปักทั้งเส้นเลยนะคะไม่ต้องแยกไหมเป็นเส้นย่อยนะคะกับเข็มปักมือเล่มใหญ่ค่ะวิธีการร้อยไหมนะคะนั่นก็คือเอาที่ส่วนเข็มนะคะเอาตัวลวดของมันนะคะทะลุผ่านรูเข็มของเราค่ะพอทะลุผ่านแล้วปุ๊บเราเอาไหมปักนะคะทะลุผ่านตัวรูลวดของที่ส่วนเข็มอีกทีค่ะแบบนี้ค่ะอันนี้คือตัวรูก็คือเอาไหมทะลุผ่านนะคะพอทะลุผ่านแล้วปุ๊บเราดึงที่ส่วนเข็มออกจากเข็มนะคะที่ส่วนเข็มมันจะพาให้ไหมนะคะทะลุผ่านรูเข็มแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็คือจะทำปมที่ปลายนะคะซึ่งทำวิธีที่ถนัดได้เลยนะคะเราถนัดใช้วิธีพันรอบนิ้วนะคะ1รอบแล้วก็เอานิ้วโป้งนะคะบิดให้ปมมันหลุดออกจากนิ้วนะคะมันก็จะกลายเป็นปมแบบนี้ค่ะแต่ใครถนัดวิธีอื่นก็ทำได้ตามถนัดเลยนะคะไม่ต้องวิธีเราก็ได้ค่ะอันนี้เราก็คือตัดปลายไหมหน่อยเพื่อความเนี้ยบค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มปักเลยนะคะส่วนแรกที่เราจะปักนะคะคือกลีบดอกเดซี่ซึ่งปักง่ายมากๆเราจะปักเป็นเส้นธรรมดานะคะเชื่อมระหว่างเกสรแล้วก็ตัวปลายกลีบค่ะนั่นก็คือการปักขึ้นนะคะที่วงเกสรค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คือจะไปปักลงที่ปลายกลีบดอกนะคะซึ่งเรามาร์กไว้แต่ต้นแล้วค่ะอันนี้ก็คือจะได้เป็นสติชที่1นะคะเป็นเส้นแบบนี้ต่อมาทำเหมือนเดิมเลยค่ะปักขึ้นนะคะที่วงเกสรค่ะแล้วก็ไปปักลงที่ปลายกลีบของดอกค่ะซึ่งกลีบนึงนะคะเราจะทำเป็นสติชอย่างนี้นะคะอาจจะ3หรือ4สติชก็ได้นะคะแล้วแต่ความละเอียดและความใหญ่ของดอกที่เราจะปักนะคะไม่มีกฎตายตัวนะคะถ้าทุกคนชอบแบบไหนก็คือทำที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะอย่างเราคือจะทำเป็น3เส้นสติชแบบนี้ก็คือ1กลีบค่ะต่อมาเราก็คือเลื่อนไปกลีบที่2เลยค่ะทำซ้ำเหมือนกันเลยนะคะก็คือปักเป็นเส้นนะคะทะลุขึ้นจากวงเกสรนะคะแล้วก็ไปปักลงที่ปลายกลีบที่เรามาร์กไว้ค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้นะคะไปอีก3ครั้งก็คือเป็น1กลีบแล้วก็ทำกลีบแบบนี้นะคะล้อมเป็นดอกเดซี่เลยค่ะซึ่งอันนี้คิดว่าไม่ยากแล้วก็ทุกคนน่าจะทำตามกันได้นะคะ
แล้วก็จะมีแนะนำนิดนึงนะคะเวลาเราดึงไหมนะคะอันนี้เห็นหลายคนมีปัญหาค่ะก็คือระวังว่าเราอย่าดึงไหมให้มันตึงหรือแรงเกินไปนะคะเพราะมันจะทำให้ผ้ามันเบี้ยวค่ะโดยเฉพาะถ้าเราแกะผ้าออกมาจากสะดึงแล้วนะคะมีโอกาสที่ผ้ามันจะดูย่นค่ะอันนี้ก็คือเราแค่ดึงให้ไหมมันดูไม่หย่อนให้มันพอดีมันก็คือใช้ได้แล้วค่ะอันนี้ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วเดี๋ยวขอไปเร็วๆเลยนะคะจริงๆในคลิปนี้นะคะมันเป็นเทคนิคที่เราคิดว่ามันเหมาะสำหรับการปักผ้าโปร่งนะคะเนื่องจากผ้าโปร่งมันเป็นตารางนะคะมันปักละเอียดไม่ได้แต่ถ้าใครปักผ้าทึบนะคะจริงๆสามารถทำได้อีกวิธีก็คือร่างลายแบบละเอียดเลยนะคะทุกเส้นตามที่ดอกเดซี่ที่เรามีในแพทเทิร์นนะคะแล้วก็ใช้ไหมนะคะแบ่งเป็นเส้นย่อยนะคะแล้วก็ใช้เข็มอันเล็กนะคะค่อยๆปักให้มันเป็นดอกเดซี่ที่ดูแบบละเอียดนะคะมันก็คือจะได้เป็นสไตล์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะน่าลองทำเหมือนกันค่ะอันนี้เราก็ทำมาจนถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเสร็จแล้วค่ะเป็นกลีบดอกเดซี่แบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะเราจะสอนวิธีการเก็บไหมนะคะที่ข้างหลังผ้ากันค่ะวิธีการนะคะเราคือพลิกสะดึงเลยมาที่ด้านหลังผ้าแบบนี้นะคะขั้นตอนแรกที่เราจะสอนนะคะก็คือเราเอาเข็มนะคะสอดเข้าไปตรงไหมที่เราปักไปแล้วนะคะแล้วก็เอาไหมพันปลายเข็ม 1-2 รอบเสร็จแล้วปุ๊บก็ดึงเข็มค่ะซึ่งอันนี้มันจะดึงยากนิดนึงนะคะเนื่องจากเข็มเราใหญ่แล้วก็สะดึงเราเล็กนะคะแต่ถ้าใครสะดึงใหญ่ๆก็จะทำได้ง่ายค่ะพอดึงมันก็จะเป็นปมแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าใครรู้สึกวิธีนี้ยากนะคะเรามีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือเราดึงเข็มออกจากไหมนะคะเสร็จแล้วปุ๊บตัดปลายไหมโดยเผื่อพื้นที่ให้มันยาวๆนิดนึงนะคะแล้วเรานะคะก็คือแยกไหมออกเป็น2เส้นแบบนี้แล้วเราก็คือทำการมัดปมค่ะซึ่งปมนี้ก็แนะนำให้มัดแน่นๆหน่อยนะคะอาจจะมัดเป็น2ชั้นก็ได้ค่ะวิธีนี้ก็เป็นวิธีการทำปมที่ง่ายเหมือนกันนะคะแล้วเหมาะสำหรับสะดึงที่เล็กๆที่เราทำปมวิธีปกติยากค่ะเสร็จแล้วเราก็คือเอากรรไกรตัดให้มันเหลือปลายสั้นๆเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเป็นกลีบดอกเดซี่ค่ะขั้นตอนถัดมานะคะก็คือการทำเกสรค่ะด้วยเทคนิคสุดฮิตของ Wander นะคะก็คือ French knot ค่ะเราจะใช้นะคะเป็นไหมสีเหลืองทั้งเส้นแล้วก็เข็มปักมือเล่มใหญ่ค่ะวิธีการนะคะก็คือเราจะเอาเข็มนะคะทะลุผ่านจุดกึ่งกลางของเกสรเลยนะคะแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาเลยค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราคือจะวางสะดึงลงกับพื้นนะคะแล้วก็เอาไหมนะคะพันปลายเข็มแค่1รอบนะคะจะได้เป็นปมเล็กๆแล้วก็เข็มปักย้อนกลับเข้าไปที่ด้านหลังผ้าเหมือนเดิมค่ะมือขวาดึงเข็มมือซ้ายกดไหมเอาไว้นะคะจนไหมนะคะมันพ้นผ้าแล้วค่อยปล่อยนิ้วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวปมเราจะไม่สวยค่ะทำอีกทีนะคะปักเข็มขึ้นมาวางสะดึงลงกับพื้นเอาไหมพันปลายเข็ม1รอบปักเข็มย้อนกลับเข้าไปข้างหลังผ้านะคะแล้วก็เอามือซ้ายกดจนกว่าจะปล่อยไหมค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็คือมันก็คือจะเป็นทีละปมนะคะจนมันแน่นนะคะมันก็คือจะออกมาเหมือนเกสรของดอกเดซี่ค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันเป็นนะคะถ้าเกิดใครไม่เป็นนะคะย้อนกลับไปดูคลิปสอนปักมือเน้นๆนะคะซึ่งเป็นลาย French knot ของ Wander ได้ค่ะมีสอนไว้ละเอียดอยู่เหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอไปเร็วๆเลยนะคะอันนี้ก็ครบจนแน่นเต็มวงเกสรแล้วนะคะทำไปประมาณ9หรือ10อันเนี่ยค่ะประมาณนั้นนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็คือจะทำการทำปมเหมือนกันเลยก็คือตัดให้เหลือปลายนะคะแยกไหมออกเป็น2เส้นนะคะแล้วก็มัดเป็นปมค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นกันแล้วค่ะกับเทคนิคนี้ค่ะพอเป็นปมแล้วเราก็คือตัดปลายไหมค่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็คือดอกเดซี่นะคะคิดว่าทำไม่ยากเลยนะคะแล้วก็เป็นลายที่เหมาะสำหรับใครที่อยากทำดอกเดซี่แบบเยอะๆนะคะเพราะมันทำเสร็จได้เร็วมากๆเลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปสอนปักดอกเดซี่เน้นๆนะคะถ้าใครสนใจอยากปักแต่ยังไม่มีอุปกรณ์งานปักนะคะทักมาสอบถามกับพวกเราได้นะคะพวกเรามีขายนะคะเป็นชุดอุปกรณ์แบบครบเลยนะคะที่ Line ID @wanderwarehouse นะคะเราแปะลิงก์อยู่ใน description box หรือว่าแคปชั่นด้านล่างนะคะทักมาถามกันได้เลยค่ะยินดีแนะนำค่ะคลิปนี้นะคะเราก็คือพยายามสอนช้าแล้วก็ละเอียดขึ้นนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแต่ว่าถ้ามีคอมเมนต์ติชมหรือว่าอยากปักดอกอะไรนะคะก็คือทักมาบอกกันได้เลยนะคะถ้าเราทำเป็นเราจะมาสอนค่ะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe พวกเราได้นะคะพวกเรานะคะมีสื่อทั้ง Facebook IG แล้วก็ Channel YouTube Wander Warehouse ค่ะขอบพระคุณมากๆที่ติดตามค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ Wander Warehouse